ผู้ประกอบการธุรกิจประมงนะคะก็พร้อมที่จะรับมือหากสหภาพยุโรปจะให้ใบแดงประมงไทยโดยจะขยายฐานลูกค้าไปยังตลาดใหม่ๆขณะที่รายได้จากการส่งออกไปยังตลาด EU นั้นจะสูญเสียไปประมาณ$200 ล้านสหรัฐค่ะหลังจากนายกราเบียนโกโตสมาชิกชาวสเปนของพรรคประชาชนยุโรปและคณะกรรมาการด้านการประมงของรัฐสภายุโรปออกมาสนับสนุนให้ใบแดงการห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์ประมงของไทยหากไทยล้มเหลวในการยับยั้งการทำประมงผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินว่ากรณีที่สหภาพยุโรปหรือ EU ระงับการนำเข้าอาหารทะเลจากไทยจะทำให้อุตสาหกรรมประมงไทยสูญเสียรายได้จากการส่งออกประมาณ$200 ล้านสหรัฐหรือในกรณีเลวร้ายมูลค่าอาจสูงถึง$500 ล้านสหรัฐแต่ไม่ว่าการตัดสินใจของ EU จะเป็นอย่างไรศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์มองภาคเอกชนหลายรายมีแนวโน้มที่จะขยายธุรกิจไปยังตลาดอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะในอินเดียและเวียดนามที่มีความพร้อมอยู่แล้วอีกทั้งยังเป็นประเทศที่ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีจาก EU ด้วยซึ่งนอกจากการได้ใบเหลืองตามกฎระเบียบของ IUU แล้วนะครับผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์ประมงไทยยังได้รับแรงกดดันจากการที่ไทยถูกตัดสิทธิ GSP ของ EU ครับซึ่งเป็นสิทธิที่ให้แก่ประเทศกำลังพัฒนาโดยงดเว้นหรือลดภาษีอากรให้กับสินค้านำเข้าจากประเทศนั้นๆซึ่งภายใต้สถานการณ์นี้ผู้ประกอบการหลายรายเลยแก้ปัญหาด้วยการจัดหาแหล่งวัตถุดิบใหม่เพิ่มเติมแล้วก็สร้างโรงงานแปรรูปในต่างประเทศเพื่อส่งออกอาหารทะเลไปยัง EU จากประเทศที่ยังคงได้รับสิทธิ์ GSP ครับขณะเดียวกันนะคะภาคเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆก็ได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่ม Task Force หรือกลุ่มทำงานเฉพาะกิจขึ้นเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหานี้ประกอบด้วยผู้ผลิตตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรเช่นเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารไทยยูเนียนฟรอเซนEnvironmental Justice Foundation โดยผู้ผลิตเหล่านี้ประกาศเลิกทำสัญญาและหยุดซื้อวัตถุดิบจากคู่ค้าที่ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการประมง 2558 หรือเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ซึ่งความร่วมมือนี้ยังร่วมมือถึงนโยบายชิม Task Force ซึ่งผู้ประกอบการจะลดการใช้ปลาป่นจากเรือประมงให้เหลือเพียง 10-20% และหันไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากอุตสาหกรรมปลาทูน่าและซูริมิแทน